ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้เอาหม้อทอดราคาถูกกระแสตอบรับดียี่ห้อนี้ค่อนข้างดังนะครับยอดสั่งซื้อก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเป็นยี่ห้อแก b เบอร์นะครับเขามีวางขายหลายอย่างนะตัวนี้เป็นสินค้าที่มาใหม่แล้วก็ราคาถูกลงเยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับตลาดตัวนี้จะเป็นหม้อทอดสีครีมอยู่ที่ราคา719 บาทนะครับตอนนี้เห็นลดราคากระหน่ำเลยน่าจะเป็นช่วงทำโปรโมชั่นนะลองเข้าไปดูนะครับผมก็มีมารีวิวให้ชม1ตัวนะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่อยู่ในเกรดราคาถูกนะถือว่าเป็นสินค้าที่ใช้ได้ใช้ดีนะครับลองดูสเปคเขานิดนึงนะครับสเปคก็เป็นหม้อทอดที่กำลังไฟ800วัตต์นะครับเสียบไฟบ้านได้เลยน้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กิโลนะครับประมาณนี้ขนาดก็ไม่ใหญ่มากผู้ผลิตก็ตามนี้นะครับแล้วก็มีผู้นำเข้าด้วยนะสำหรับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ Air Fryer แล้วก็เตาอบไฟฟ้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับก็หน้าตาก็เหมือนทั่วๆไปนะครับแต่ขนาดเล็กกว่านิดนึงตัวนี้ความจุอยู่ที่ประมาณ4ลิตรนะครับซึ่ง4ลิตรก็สามารถที่จะใช้งานกับประมาณ 3-4 คนได้นะครับหม้อทอดแกเบอร์รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับขนาด4ลิตรจะขนาดเล็กกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วก็เทียบกับตลาดเนี่ยจะไซส์มินิลงนิดนึงแต่ไม่ต่างกันมากนะครับในกล่องจะมีคู่มือมาให้คู่มือก็จะเป็นเอกสารพร้อมกับใบรับประกันนะครับอันแรกเป็นแกเบอร์บัตรบริการหลังการขายเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือสแกนเพื่อกรอกข้อมูลรับประกันนะครับเป็นข้อมูลการซื้อขายแล้วก็ตัวนี้เป็น Operation Manual นะครับหม้อทอดไร้น้ำมันคู่มือการใช้งานนะครับซึ่งคู่มือการใช้งานก็มีวงจรด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลตรงเนี้ยจะจำเป็นขนาดไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือข้อควรระวังภาษาไทยนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานวงจรก็จะประมาณนี้อีกฉบับหนึ่งก็จะเป็นบอกว่าสามารถสมัครสมาชิกผ่านแอปได้นะครับแล้วก็เข้าไปดูสูตรอาหารรวมทั้งวิธีการใช้งานของเครื่องนี้ตามนี้นะครับท่านใดที่ซื้อแกปเบอร์ก็จะได้เอกสารชุดนี้มาอยู่แล้วสำหรับตัวเครื่องนะครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นออกทองสวยดีนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นแมนนวลนะครับเพราะว่าเขาทำออกมาราคาถูกปกติถ้าเป็นดิจิตอลจะราคาแพงกว่านี้แต่ตัวนี้ราคา719 บาทเท่านั้นเองผมตีซะ720นะครับ720ได้หม้อทอดโอ้โหเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเข้าใจว่าราคานี้คงอยู่ไม่นานปกติแล้วจะราคา1,000 กว่าบาทแน่ๆอยู่แล้วซึ่งราคาที่เขาเขียนไว้เต็มๆคือ 2,800 นะครับแต่คิดว่าตรงนี้เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วก็ราคาที่เหมาะน่าจะอยู่ประมาณ 1,600 นะแต่ตอนนี้เขาขายที่ราคา720นะครับลองเข้าไปดูตามลิงก์ใต้คลิปนะผมก็เอาสินค้าราคาถูกมารีวิวให้ชมเพื่อสร้างยอดวิวเพื่อที่จะแนะนำสินค้าดีๆผ่านช่องไอทีประจำบ้านเป็นตัวเลือกไว้ให้นะครับด้านบนตรงนี้ก็จะมีเมนูอาหารนะครับตัวนี้เป็นกระดูกเป็นไก่เป็นกุ้งเป็นปลาเป็นสเต็กเป็นเค้กแล้วก็เฟรนช์ฟรายพิซซ่ามีให้เลือกนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีชื่อแกปเบอร์อยู่การใช้งานก็คือดึงมาแบบนี้เลยโอ้โหไซส์มินินะไซส์ขนาดเล็กๆนะครับเหมือนหม้อไฟฟ้าเลยแต่ก็เป็นหม้อทอดนะตัวนี้จะยังไม่เห็นตะแกรงนะครับด้านในก็จะมีขดลวดเหมือนกับยี่ห้อทั่วๆไปแล้วก็มีพัดลมซึ่งขดลวดแล้วก็พัดลมทำออกมาได้ดีนะครับบริเวณที่เป็นพัดลมก็เป็นพัดลมโลหะทนความร้อนซึ่งก็ปกติก็ต้องสเปคตามนี้อยู่แล้วแต่ราคานี้ทำออกมาได้ยังไงนะครับเหลือเชื่อมากก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันมันจะเป็นแบบไหนพอมาเห็นของจริงก็โอเคเป็นสินค้าที่ลดต้นทุนด้านบนอาจจะดูง่ายเรียบหน่อยแล้วก็ตรงนี้เป็นแมนนวลหมุนมือนะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องมาดูว่าการเลือกฟังก์ชันพวกนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดทดสอบให้ชมนะครับตอนนี้ก็มาดูรอบตัวเขาว่าเป็นยังไงด้านหลังล้นๆเลยนะครับตรงนี้จะมีช่องลมออกมาปกติก็ลมออกด้านหลังอยู่แล้วนะครับมีที่เก็บสายไฟตรงนี้แล้วก็สายไฟให้มาตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นสายทั่วไปเหมือนหม้อไฟฟ้าเลยตัวนี้เป็น16แอมป์250โวลต์เป็นขากลมตามมาตรฐานไทยมอกไทยก็จะเป็นแบบนี้นะครับขาที่นำไฟตรงเนี้ยจะมีขั้วตรงปลายเท่านั้นเพื่อให้บริเวณด้านเนี้ยถ้าเกิดว่ามีไม้บรรทัดหรือมีลวดเข้าไปต้องไม่ช็อตกันตามมอกสายไฟผมเช็คแล้วแหละตรงนี้เป็น3คูณ 0.75 นะครับสามารถรับกำลังไฟสูงสุดของเขาที่800วัตต์ได้สบายๆตัวนี้ก็คือเป็นมาตรฐานอยู่แล้วสายไฟไม่มีกลิ่นนะครับลองดมดูแล้วมาดูด้านล่างนิดนึงครับด้านล่างก็จะเขียนสเปคเอาไว้นะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะชื่อผลิตภัณฑ์เตาอบไฟฟ้าหม้อทอดไร้น้ำมันมี QR code มอกนะครับเข้าใจว่าตรงเนี้ยยี่ห้อไทยเขาทำออกมาได้ดีนะครับ
ประเภทรุ่นก็ตามนี้นะผมขอข้ามอย่างไวนะสามารถที่จะติดต่อทางผู้นำเข้าได้เลยบริษัทชัววิกตอรี่ไทยแลนด์นะครับตามนี้ผมลองเช็คประกันของหม้อทอดแกปเบอร์รุ่นนี้แล้วนะครับเป็นหม้อทอดที่ประกัน1 ปีสามารถที่จะส่งตัวใหม่มาให้เลยไม่มีการซ่อมนะครับแล้วก็หม้อทอดด้านล่างตรงนี้จะเป็นหม้อทอดขนาดมินิมอลมากๆแล้วไม่มีตะแกรงด้วยนะครับเขาทำเป็นรอนมาให้เพื่อที่จะให้อากาศรอบอาหารได้กรณีที่เราวางอาหารสามารถที่จะทำให้ร้อนด้านล่างแล้วก็รอบอาหารโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ตะแกรงเข้าใจว่าแบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาใส่ไปแบบนี้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าคุณมีตะแกรงอยู่แล้วสามารถเอามาใช้ได้นะหรือจะสั่งซื้อรุ่นอื่นมาวางก็ได้แต่คิดว่าไม่จำเป็นนะครับเท่าที่ผมลองศึกษาแล้วก็ทดสอบก่อนใช้งานจริงก็รู้สึกว่าเป็นหม้อทอดที่มินิมอลมากนะครับสมราคาเลยเขาออกแบบมาให้เราอ่านตรงนี้เป็นเมนูอาหารนะถ้าเกิดว่าจะทำช็อปก็คือกระดูกนะครับก็จะเป็น 10-20 นาทีแล้วก็กรณีที่เป็นไก่ก็ 30-35 นาทีสมมติว่าเป็นเฟรนช์ฟรายก็ 20-25 นาทีจริงๆแล้วคุณควรจะลองทดสอบเองแล้วก็จดเมนูเพิ่มว่าทำอะไรใช้เวลาเท่าไหร่นะครับส่วนตรงนี้จะมีความคล้ายกับเตาอบนะเตาอบที่ผมเคยรีวิวไปก็คือเราจะต้องปรับเวลาไปให้เหมาะสมกับอาหารแล้วก็ปล่อยให้เขาทำแบบนี้แหละถึงเวลาจบเสียงดังติ้งค่อยมาถอดออกหรือต้องการที่จะปิดไฟก็สามารถเร่งปิดแบบนี้ก็ได้แต่ไม่แนะนำนะครับผมแนะนำให้ปิดแบบนี้ดีกว่าให้เราปิดไฟออกจากตัวเขาเลยนะครับเหมือนถอดปลั๊กก็ได้เขาก็จะแต๊กๆๆๆๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเวลาที่เราใช้เตาอบราคาถูกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้พอหมดเวลาเขาก็จะติ้งเองนะครับแล้วก็หยุดแค่นั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เราก็ปรับเวลาไปให้เหมาะสมแล้วก็เริ่มทำงานเลยนะครับจะเป็นแบบนี้ผมก็จะลองวัดกำลังไฟด้วยนะครับว่าปกติแล้วเขากินไฟเท่าเดิมตลอดหรือเปล่านะครับแล้วก็กินเต็มหรือเปล่าซึ่งตรงนี้จะมีแค่การควบคุมเวลาเข้าใจว่าอาจจะเต็มก็ได้นะครับผมจะลองทดสอบด้วยอาหารมื้อเย็นผมจะอบไก่จ้อแล้วก็ไส้กรอกอีสานแบบนี้ซึ่งเหมาะกับการทอดมากๆนะครับมาดูว่าจะมีน้ำมันออกมาไหมแล้วก็เขาจำเป็นต้องพลิกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาไม่มีตะแกรงให้แต่ว่าเขาทำรอนมาให้นะผมทอดไส้กรอกอีสานเนี่ยผมก็จะใช้เวลาโดยประมาณนะครับเข้าใจว่าสัก10 นาทีก่อนนะซึ่งเราต้องปรับจูนไปอีกเรื่อยๆตอนนี้ก็10 นาทีก็จะเป็นจุดนี้นะครับนี่นะนี่คือประมาณ10 นาทีนะครับตรงไหมโอเค10 นาทีไม่มีไฟอย่างอื่นนะครับจะมีแค่เสียงพัดลมด้านหลังสักพักตรงนี้จะมีลมร้อนออกมานะครับด้านหลังตัวนี้มีลมร้อนออกมานะครับสัมผัสแล้วอุ่นๆพอสมควรนะก็ลมร้อนของหม้อทอดปกตินะครับส่วนกำลังไฟนะครับเขากินไฟที่762 วัตต์760 วัตต์ก็เกือบ800นะครับก็น่าจะเต็มๆนะถ้าตีว่า760 วัตต์ตลอดระยะเวลาก็คือค่อนข้างที่จะกินไฟเต็มๆตามกำลังวัตต์เขานะครับกำลังวัตต์เขา800 แม็กก็คือ760นี่ก็คือเกือบมิลปิมเลยนะครับผมสังเกตดูแล้วเหมือนเตาอบมากๆเลยครับเวลาเขาจะเดินลดลงเรื่อยๆแตกๆๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาจะไม่หยุดนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการเร่งให้จบคุณสามารถดันเวลามาตรงนี้ได้เขาจะดังติ้งก็คือเหมือนไมโครเวฟอะครับประมาณนั้นนะครับไมโครเวฟรุ่นที่เป็นแมนนวลก็ทำนองนี้หรือคุณจะปิดไฟโดยการถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์แล้วปล่อยให้ตรงนี้แตกๆๆไปจนจบก็ได้ผมอยากรู้ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างผมก็จะดันเวลาแล้วหักลบเอานะครับตอนนี้ก็หมุนเวลามาจนเหลือ0นะครับมาดูด้านในเป็นยังไงบ้างด้านในก็มีความร้อนให้อาหารนิดหน่อยนะครับสังเกตดูอาหารพองแล้วก็เริ่มมีน้ำมันออกมานะเรามาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ผ่านไป2 นาทีผมเริ่มใหม่ที่10 นาทีเลยนะครับไม่เป็นไรเราสังเกตอาหารแทนระหว่างนี้ลองสังเกตวัสดุเขาครับวัสดุด้านข้างตรงนี้ก็อุ่นๆนะอุ่นร้อนเลยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็สัมผัสแล้วอุ่นๆก็อุ่นร้อนพอสมควรเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าไหร่ผมแตะได้นะรู้สึกเลยว่าความร้อนออกมาด้านข้างนะครับเพราะว่าวัสดุเขาก็บางๆจริงๆแล้วก็ร้อนทุกยี่ห้อแหละนะครับเขาพยายามบอกว่าอย่าแตะทุกยี่ห้อเขาบอกว่าอย่าแตะแต่ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เขียนแปะมานะเข้าใจว่ามันคงไม่ร้อนขนาดแตะไม่ได้นะครับในการใช้งานแรกๆผมรู้สึกว่ามีกลิ่นพลาสติกออกมาด้านหลังผมไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นพลาสติกอาหารหรือเปล่าแต่ว่าพอผ่านไปสักประมาณ5 นาทีกลิ่นพลาสติกหายไปแล้วเหลือแค่กลิ่นอาหารนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยช่วงแรกๆควรจะเปิดไล่ลมสักนิดนึงให้ลมผ่านเครื่องออกไปร้อนๆออกไปให้ความร้อนเผาสักนิดนึงนะครับแนะนำว่าครั้งแรกไม่ควรทำอาหารนะผมอยากลองผมก็
ลุยเลยนะครับจริงๆก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันมีกลิ่นพลาสติกแต่ว่าหลังจากผ่านไป5นาทีกลิ่นพลาสติกหายไปแล้วครับตอนนี้เหลือแค่กลิ่นอาหารอย่างเดียวจุดที่อยากให้มีก็คือเรื่องของการหยุดครับหยุดเพื่อเอาถาดออกมาเช็คอาหารนะครับตอนนี้ผมต้องใช้วิธีปิดสวิตช์นะซึ่งก็ทำได้นะครับแล้วก็เอาถาดอาหารออกมาเช็คดูว่าไหม้หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหมโอ้ดูโอเคดีนะครับแต่เรื่องของการรีดน้ำมันเขาก็เยอะเหมือนกันนะตอนแรกเข้าใจว่าจะรีดน้ำมันไม่ได้เนี่ยครับรีดน้ำมันออกมาได้เยอะเหมือนกันพวกไส้กรอกอีสานอะไรพวกเนี้ยโอเครีดออกมาได้น้ำมันหยดเป็นทางเลยนะครับสังเกตดูนะถือว่าโอเคทำได้ตรงกับสเปคที่เขาเขียนเอาไว้แล้วเราก็เปิดไฟเพื่อให้เครื่องทำงานต่อครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นระบบแมนนวลนะเขาแต๊กๆไปเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็เปิดปิดไฟได้สบายๆนะครับแต่ก็ถ้าเป็นไปได้รวดเดียวจบดีกว่าคุณพยายามที่จะหาความเหมาะสมของเวลาแล้วก็จดเอาไว้ด้วยนะครับจะได้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องปิดเปิดสวิตช์นะบางทีตรงนี้สปาร์กนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเวลาเลื่อนมาเป็น0นะครับเวลารวมที่ผมใช้ในการทอดรอบนี้คือประมาณ12นาทีนะครับกับการทอดไส้กรอกอีสานแล้วก็ไก่จ้อนะครับสังเกตดูรีดน้ำมันค่อนข้างดีนะครับไม่จำเป็นต้องมีตะแกรงก็ได้ขนาดมินิมอลนะครับมาลองดูว่าอาหารจะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงหลังจากที่ลองทดสอบชิมอาหารแล้วก็เช็คเรื่องการรีดน้ำมันแล้วรู้สึกว่าเขารีดน้ำมันได้ดีกว่าหลายๆยี่ห้อนะครับยี่ห้อของแพงๆเนี่ยรีดน้ำมันได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ตัวนี้รีดน้ำมันได้ดีมากทั้งที่อาหารมีนิดเดียวนะผมรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้ตะแกรงก็ได้นะโดยรวมก็โอเคดีนะเป็นสินค้าที่มินิมอลติดอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่สามารถเห็นอาหารได้เราจะเป็นต้องหยุดเครื่องแล้วเอาออกมาเช็คนี่แหละครับแต่ถามว่าโอเคไหมก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคา720บาทนะครับซึ่งก็เข้าใจแหละว่าตรงนี้เป็นสินค้าราคามินิมอลมากๆ720บาทเขาทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันหลักของเขาเนี่ยคือให้ความร้อนโดยการใช้ตัวบอลลุ่มตรงนี้นะครับในการหมุนเหมือนเครื่องอบแต่ว่าเป็นการอบด้วยลมนั่นเองนะครับก็จะเหมือนหม้อทอดเป็นการทำให้ราคาถูกนะครับเป็นทางเลือกนะท่านใดที่มีงบไม่มากตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่เขาทำออกมาในนามแบรนด์แกบเบอร์มีประกัน1ปีกล้าให้1ปีแสดงว่าก็ถือว่าใช้งานได้มีมอกด้วยนะครับสเปคก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในการทำเป็นหม้อทอดได้อาหารที่โอเคนะครับพอตอนนี้มาดูอาหารใกล้ๆอาหารก็ค่อนข้างสีสันสวยงามนะครับพอรีดน้ำมันออกเยอะเขาก็จะเป็นสีออกเข้มนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับยังไม่ไหม้นะถือว่าโอเคอร่อยดีเอาสินค้าที่เป็นตัวเลือกดีๆมารีวิวชมนะครับแกบเบอร์ก็เป็นสินค้าที่ขายดีในร้านค้าออนไลน์นะผมใส่ร้านค้าออนไลน์เอาให้ใต้คลิปแล้วสามารถกดเข้าไปดูได้เขามีโปรโมชั่นบ่อยๆนะครับก่อนที่เขาจะขึ้นราคาไปมากกว่านี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาหม้อทอดราคาย่อมเยาเอาไว้ที่อพาร์ตเมนต์เอาไว้ที่หอพักก็รุ่นนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเข้ามาพร้อมประกัน1ปีแบบเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีซ่อมนะครับก็ถือว่าโอเคเยี่ยมมากๆกับราคานี้ถ้าใดที่มีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ